โอเคหลังจากที่เราไปรับรถ Mazda CX-30 ใหม่นะครับมาลองขับดูสักอาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำ5ข้อเด่นและ5ข้อด้อยของรถคันนี้ละกันอันนี้คือในความรู้สึกของผมนะก่อนจะไปดูเดี๋ยวยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อให้ช่องเราเติบโตเราก็สามารถนำรถดีๆรถที่น่าสนใจมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันแบบCX-30 คันนี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคครับก่อนที่เราจะคุยเรื่องรายละเอียดก็มาพูดถึงเรื่องชื่อก่อนซึ่งรุ่นนี้คือ CX-30 ซึ่งใช้พื้นฐานของ Mazda 3 นะฮะมาดูที่ราคานะฮะ Mazda CX-30 ตัวท็อปราคา 1.199 ล้านในตำแหน่งตลาดมาแทนกันโดยตรงอยู่แล้วแต่ว่าแค่เป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่า CX-3 ต้องยอมรับว่าโอเคมันก็สวยจริงเพราะมันเล็กมากเพราะฉะนั้นเทียบคู่แข่งแล้วจะเสียเปรียบเขาเยอะตอนนี้ก็ขยายขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง5 จุดเด่นนะอย่างแรกที่ผมชอบคือดีไซน์ภายนอกซึ่งหลายคนก็ชอบมากดีไซน์ Mazda เนี่ยพอเห็นปั๊บยิ่งสีโซเรสเนี่ยมันดูมีความเซ็กซี่ความแตกต่างจากแบรนด์อื่นชัดเจนเลยจะมีความเป็น Mazda ของเขาอยู่ตรงนี้โอเคกุญแจอยู่ไหนนี่ผมเบื่อกุญแจ Mazda มากโอ้โหมันหลายปีมากแล้วตอนนี้โอเคเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ละแล้วก็มีปุ่มกดข้างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เปิดฝาเปิดประตูท้ายได้นะฮะฮัชแบ็กประตูที่5เป็นไฟฟ้าทั้งเปิดทั้งปิดโอเคข้อที่2ภายในโอ้โหเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยคือตอนนี้ภายในของ Mazda มันไม่แค่เปรียบกับเทียบกับรถญี่ปุ่นอย่างเดียวสามารถเปรียบเทียบได้กับรถยุโรปอย่างเช่นพวก Benz BM ได้เลยผมว่านะเพราะว่าแค่ดูเฉยๆยังไม่เท่าไหร่แต่พอจับไปแล้วเนี่ยเฮ้ย feeling แล้วยิ่งพอทุบๆดูนะมันแน่นๆมันไม่ให้ก๊อกเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปรู้สึกไหมครับเดี๋ยวลองไปเทียบดูนะอย่างเงี้ยถ้ารถที่คุณขับรถญี่ปุ่นเนี่ยทั่วไปลองโอ้แล้วมันก๊อกมากเลยอันนี้โหแน่นๆแบบอันนี้สุดยอดมากสำหรับรถญี่ปุ่นทำได้ขนาดนี้นะผมว่าเขาตั้งใจทำเป็นอย่างอันนี้5 ดาวเลยภายในคุณภาพวัสดุนะครับพวงมาลัยขนาดกำลังดีมากเลยไม่อ้วนไป BM บางรุ่นนะคือมันอย่างเอ็มโอ้มันอ้วนมากไม่ค่อยถนัดตรงนี้โอ้กำลังดีเลยผมชอบไซส์เนี้ยฮะไซส์มือเล็กๆคนเอเชียจับถนัดมือมากข้อ3ท่านั่งรถคันนี้นะเวลาเปิดประตูเข้ามานั่งปุ๊บเฮ้ยชุบมันเตี้ยเหมือนรถธรรมดามันไม่ใช่เป็นรถ crossover เลยซึ่งรถ crossover หลายคันเราต้องเหมือนกับความรู้สึกว่าต้องปีนขึ้นแล้วเขาต้องปีนขึ้นไปนั่งอันนี้คือเราก้นหย่อนลงมาเหมือนมัน feeling สปอร์ตทันทีแล้วเหมือนรถเก๋งสปอร์ตซีดานเลยฮะท่านั่งรถคันนี้นะครับข้อ4การเซตพวงมาลัยและช่วงล่างเนี่ยโอเคถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยโอเคมันอาจจะนุ่มนิ่มโยเยไปนิดนึงแต่อันนี้ถือว่าเป็น crossover แล้วพอเป็น crossover เนี่ยผมว่าก็เซตมากำลังดีพวงมาลัยโอเคมันไม่ได้แม่นมากเวอร์สปอร์ตแต่มันก็เลี้ยวได้แม่นยำนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีความนุ่มนวลแบบอย่างดีมากขับแล้วจะรู้สึกว่ามันนุ่มเป็นพิเศษในการกระแทกครั้งแรกเนี่ยอันนี้ดีมากเลยแต่ว่าโอเคเมื่อเจอหลุมใหญ่ๆหรือว่าถนนที่สะเทือนมากเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้วคือมันไม่ใช่เชิงช่วงล่าง SUV นะมันเป็นเหมือนกับช่วงล่างรถเก่งซึ่งเอาง่ายๆคือความหนักแน่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยยังไงจะสู้พวกเยอรมันอย่าง BM พวกตระกูล X ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ครับอันนี้ยังห่างครับแต่ก็ถือว่ามันนุ่มนวลนะขับประจำวันถือว่าใช้ได้เลยตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นนะฮะผมว่าข้อ5ซึ่งอันนี้โหสุดยอดมากคือรถคันนี้อุปกรณ์เยอะมากถ้าไปดูลิสต์กันนะคือรถสมัยใหม่เนี่ยโอเคมันก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่า Mazda ในรุ่นท็อป C30 เนี่ยให้มันเต็มไปหมดโอเคเริ่มด้วย iActive Sense ซึ่งโอเคเป็นเรื่องความปลอดภัยมีเบรกผมก็
ผมเจอไปดอกหนึ่งโอ้โหเข้าใกล้คันหน้าไปเลยเขาเบรกชึกผมก็ตกใจแบบลืมไปมันมีระบบนี้อยู่ก็พอดีเราเข้าใกล้รถคันหน้ามากไม่ได้เหมือนกันนะเขาอ่านว่าเราจะเผลอก็เบรกให้ตรงนั้นก็มีเหมือนกันก็มีเยอะฮะเลนเชนต่างๆ safety เรื่อง rear cross traffic alert เนี่ยระบบถอยจอดเนี่ยเวลาเราถอยเนี่ยจะมีเสียงเตือนว่ามีรถมาหรือเปล่าเสียงมันจะเตือนน่ารักบริ้งคือเสียงมันฟังแล้วนุ่มนวลหูมันไม่น่ารำคาญเหมือนพวกเสียงเตือนในรถที่เราเคยใช้แต่ก่อนนะครับที่ผ่านมาเครื่องเสียงโอเคโบส12ลำโพงนะครับก็เป็นเครื่องเสียงดิสเอ็นออกไฮแล้วกันแต่ยังไม่ถึง audiophile นะครับซึ่งก็โอเคดีกับสแตนดาร์ดแล้วแน่แหละโอเคอินโฟเทนเมนต์ต่างๆทำมาครบครันนะครับแต่เดี๋ยวจะมีพวกจุดด้อยต่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังคราวนี้มาถึง5ข้อที่ผมไม่ชอบใน C30 นะก็อย่างแรกเลยคือถ้าเข้ามานั่งปุ๊บโอเคข้างหน้าเนี่ยอาจจะรู้สึกโอเคมันไม่ได้แคบมากแต่ถ้าไปนั่งข้างหลังปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราจะรู้สึกเลยว่าลดราคาขนาดนี้ล้านสองนะครอบครัวเราอยากให้บางทีก็อยากจะมีพื้นที่มากกว่านี้อย่างแน่ๆอาม่าไปนั่งอาม่าไม่ปลื้มนะนั่งหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหมวยถ้าจะซื้อคันนี้ก็เช็คอาม่าก่อนนะเรื่องพื้นที่ข้างหลังว่าแกโอเคเปล่านะครับที่เก็บสัมภาระก็ปานกลางไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็แล้วเบาะก็พับได้ไม่ได้พับ3 ตอนนะพับได้2 ตอนก็โอเคแต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบนั้นมากแต่ก็ถือว่าถ้าเจ้าอื่นเขาให้มันก็ไม่เทียบกับเขาก็อาจจะเป็นรองนะครับข้อ2ที่งั้นคือเครื่องยนต์เครื่อง Sky Active 2000โอเคเป็นเครื่องที่ดีกว่าดีแต่ว่าสมัยนี้มันต้องมีเทอร์โบไหมแบบอัตราเร่งคือมันไม่ได้ช้าหรอกหลายครั้งที่ผมต้องโยกไปสปอร์ตเพราะโยกไปสปอร์ตปุ๊บโอ้โหมันพรวดมากเลยก็แรงใช้ได้อัตราเร่งก็โอเคแต่ว่าต้องใช้สปอร์ตโหมดถ้าในสแตนดาร์ดโหมดเนี่ยมันจะนิดนึงเพราะฉะนั้นการตอบสนองของคันเร่งก็จะช้าๆหน่อยก็เน้นประหยัดน้ำมันซึ่งมันก็ไม่ได้ประหยัดมากมายด้วยนะอันเนี้ยระหว่างที่อย่างพวกถ้าไปแนวพวกไฮบริด CHR เนี่ยเขาไป20 กว่าหมดแล้วนะอันนี้มันก็อย่างว่าเครื่อง 2,000ธรรมดาใช่ไหมฮะก็เคลมไปที่ประมาณ15ซึ่งผมขับจริงเหลือ 10.8 เกียร์ออโต้6 สปีดโอเคนะเปลี่ยนนุ่มนวลอะไรก็แต่อย่างว่าพอรวมแล้วเนี่ยมันจะต้องใส่สปอร์ตอย่างเดียวแล้วขับประจำวันใส่สปอร์ตมันก็โอ้โหจะอืดไฮเปอร์มันก็ไม่ไหวนะครับก็มาที่ข้อ3แล้วกันข้อด้อยคือโอเคจอ 8.8 นิ้วก็โอเคขนาดโอเคไม่หวนเรื่องขนาดหรอกโอเคดีขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันยังเหมือนเดิมไม่ทัชสกรีนซึ่งคราวนี้มาสด้าเขามีข้ออ้างไว้แล้วเขาบอกว่าการทัชสกรีนเนี่ยมันดึงความสนใจระหว่างขับขี่ทำให้อันตรายซึ่งจริงหรือเปล่าก็จริงไม่ต้องปรับอะไรเลยระหว่างขับขี่ดีที่สุดนะแต่ว่าโอเคเราก็ใช้มีตัวลูกหมุนลูกบิดคอมมานเดอร์ตรงนี้แล้วก็ใช้ตรงนี้ปรับต่างๆซึ่งตามก็ต้องมองดีป่ะเวลานั้นนะหรือว่าจะใช้ความรู้สึกบ้างก็ไปลองดูแล้วกันซึ่งเรื่องความปลอดภัยมันปลอดภัยกว่าก็จริงแต่ว่าผมว่าราคามันก็ถูกมาด้วยแหละจอที่มันไม่ทัชนะครับข้อที่4พูดไปแล้วนี่หว่าก็คือข้อที่4แล้วคืออัตราบริโภคน้ำมันแหละมันไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับซึ่งมันก็โอเคต่อมาจากเรื่องเครื่องยนต์เมื่อกี้มาที่ข้อที่5เลยพวงมาลัยเนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่าปุ่มต่างๆเนี่ยมันมีทั้งปุ่มที่เป็นพลาสติกสีดำนะแล้วก็ปุ่มที่เป็นตัวโยกที่เป็นอลูมิเนียมทั้งปุ่มกดอลูมิเนียมก็มีเวลากดไปกดมาอย่างแรกๆเลยยังงงแน่นอนคุณต้องมาดูเว้ยปุ่มอะไรมันอยู่ตรงไหนมันเยอะมากงง2ขนาดรู้แล้วนะไอ้ปุ่มย้อนเพลงเนี่ยผมกดไปเมื่อไหร่กลายเป็นเปลี่ยนสถานีตลอดเลยมันกดผิดง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่ดีกับตัวผมคือไม่มีไปเลยดีกว่าถ้ามันจะกดวุ่นวายขนาดนี้ฝั่งขวานี่ก็เป็นเรื่อง cruise control ข้างล่างนี่มีอะไรเนี่ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยทั้งเยอะบนพวงมาลัยบางทีมีเยอะไปมันก็ไม่ดีผมว่านี่ถ้าต้องการความแรงหน่อยต้องโยกสปอร์ตนะครับรอบจะดันขึ้นแล้วก็ค่อยมีความแรงหน่อยแต่จริงๆเนี่ยไม่มีเทอร์โบในรอบมันก็จะเคลื่อนช้านิดนึงเป็น
เกียร์เนี่ยข้อดีอย่างของเกียร์นะที่ลืมบอกไปคือเวลาใช้แมนนวลโหมดในด้วยคันเกียร์ของ Mazda เนี่ยการลดเกียร์เนี่ยเป็นการดันไปข้างหน้าแล้วก็เพิ่มเกียร์คือดึงมาข้างหลังแบบ BMW นะฮะซึ่งก็เป็นสไตล์รถแข่งซึ่งผมชอบมากเพราะว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกับโมเมนตัมนะเวลาเราเบรกเนี่ยตัวเราไปข้างหน้าแล้วก็ดันเกียร์ลงบูเวลาเราเร่งเนี่ยตัวข้างหลังแล้วก็ดันมาดึงมาข้างหลังโอ้มันถูกทิศทางมากชอบมากโอเคผมก็มาถึงที่จอดรถของ Mazda แล้วก็จะมาพูดสรุปให้ฟังนิดนึงแล้วกันก็เมื่อกี้นี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ว่าไปแล้วครับแต่ว่าในโดยรวมเนี่ยผมยังถือว่า Mazda CX-30 ก็ยังเป็นรถที่น่าสนใจมากๆในเซกเมนต์ของมันโดยเฉพาะถ้าเทียบกับรุ่น CX-3 นะโหรุ่นนั้นแบบสู้ไม่ได้เลยในทุกด้านคันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับได้ทั้งดีไซน์ภายนอกที่เซ็กซี่มากๆแล้วก็ดูแล้วเนี่ยกลุ่มคนใช้งานเนี่ยตั้งแต่เด็กยันคนที่มีอายุขับแล้วก็ดูดีนะไม่น่าเกลียดให้ผมไปขับ CX-3 เนี่ยดูเต่าๆนิดนึงนะแต่อันนี้มันโอเคพอไหวคนอายุมากก็ยังขับได้เท่ๆนะครับก็เนี่ยชอบเลยเพลินนะถ้าเทียบกับ Mazda 3 ตัว Hatchback หรือว่าตัวซีดานผมชอบตัวนี้มากกว่าทุกอย่างโดยรวมแล้วว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมมากกว่าที่ซ้ำนะครับก็อย่าลืมนะการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยช่วยๆกันนะครับจะได้มีพลังที่จะไปหารถมายืมรถดีๆมาให้เพื่อนๆดูกันสนุกกันแบบนี้ครับวันนี้พอแล้วนี่เท่านี้ก่อนค่อยว่ากันใหม่